ส่วนชุดวิ่งบนนะครับ ชุดวิ่งบนนะครับเด่นหกนะครับเด่นหกใครที่เข้ามาช้านะครับที่ยังไม่เห็นตำราวนะครับผิดถูกนี่เป็นแค่การคำนวณนะครับตัวเลขนะครับสวัสดีพี่ประยูนสวัสดีพี่วินะครับวิ่งบนนะครับวิ่งบนนะครับหกนะครับรองเก้านะครับรองเก้าเด้อนะครับส่วนล่างนะครับส่วนล่างนะครับล่างเด่นนะครับชุดเลขท้าย2 ตัวนะครับภาษาบ้านเฮาบอกกันยังไงก็คือเลขล่างนะครับ5นะครับนี่คือชุดเด่นนะครับเด่นตัวเดียวนะครับส่วนชุด3 ตัวนะครับชุด3 ตัวนะครับชุด3 ตัวก็จะมีนะครับก็จะมีนะครับ905นะครับแล้วก็096ครับ096นะครับส่วนชุด2 ตัวนะครับชุด2 ตัว04นะครับ05นะครับ06นะครับ14 16นะครับ19นะครับอีก2 ตัวนะครับอีก2 ตัว25นะครับแล้วก็96นะครับนะครับเน้นเลยนะครับเน้นนะครับชุดเน้นนะครับ1416นะครับ1416นะครับ1,600นะครับ
14 16นะครับใครที่งบน้อยนะครับใครที่งบน้อยนะครับใครที่งบน้อยนะครับ1416นะครับสวัสดีพี่วินัยนะครับสวัสดีพี่หงด้วยนะครับครับผมสำหรับวันนี้ก็นะครับไก่กะยุติการไลฟ์สดไปเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวไก่ส่วนตัวเลขเดี๋ยวไก่จะลงให้อีกครั้งหนึ่งนะครับจะอัพลงผ่านหน้าเพจให้อีกครั้งหนึ่งนะครับในวันที่น่าจะวันนี้เลยนะครับนะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับส่วนตำราวนะครับก็ไก่ก็ไลฟ์ไปแล้วนะครับขอให้เฮงๆปังๆกันทุกคนนะครับครับผมสำหรับวันนี้ไก่ก็จะขอลงไลฟ์ไปเพียงเท่านี้นะครับขอกราบลา FC ไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ